ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะเย้คลิปวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างแปลกใหม่นิดนึงนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมานั่งคุยกัน for the whole clip the topic for today is how much I spend in a month as a 25 years old girl นะคะคือบิมมาอยากมาแชร์มุมนี้ให้หลายๆคนดูเพราะว่ารู้สึกว่าบิมทำช่องมาจริงๆมีหลายอย่างแล้วก็มีหลายพาร์ทที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักบีมแล้วก็ไม่รู้ว่าใน daily life หรือว่าในชีวิตประจำวันหรือว่าธุรกิจหรือว่างานอะไรเงี้ยบีมทำอะไรบ้างแล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะคือต้องบอกก่อนว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่าง 100% ในชีวิตบีมตั้งแต่ประมาณอายุ18-19ก็คือบีมซัพพอร์ตตัวเองมาตลอดนะคะคือทุกอย่างที่บีมซื้อหรือทุกอย่างที่แบบบีมใช้จ่ายอะไรเงี้ยคือบีมทำงานเพราะว่าบีมเริ่มทำงานเร็วนั่นก็คือเป็นความโชคดีที่บีมได้เริ่มทำงานเร็วนะคะบีมก็เก็บเงินมาเรื่อยๆแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่แล้วคือถ้าเกิดว่าใครที่ดู channel บีมจะรู้ว่าบีมเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆเลยแล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบมี schedule วางตารางแผนอะไรต่างๆในชีวิตแบบค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยคือบีมมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอาจจะไม่ได้ accurate 100% สำหรับทุกเดือนเพราะว่าแต่ละเดือนมันก็จะแบบมีค่าใช้จ่ายนี่นั่นไม่เหมือนกันแบบบางทีแบบมีไปเที่ยวต่างประเทศมีซื้อของอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าหลักๆว่ามันมีอะไรบ้างโอเคก็จะประมาณนั้นนะคะ so let's get started with the videos first thing first นะคะอันที่บีมรู้สึกว่าต้องพูดถึงก็คือจะเป็นค่าเช่าคอนโดหมวดหมู่แรกเลยจะเป็นสิ่งที่บีมต้องจ่ายทุกเดือนอยู่แล้วนะคะแล้วก็คือคอนโดเก่าบีมก็เช่าแล้วคอนโดนี้บีมก็เช่านะคะคอนโดเนี้ยค่าเช่าจะอยู่ที่80,000 บาทโอเคแบบหลายๆคนได้ยินก็อาจจะแบบตกใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือสำหรับบีมบีมคิดมาดีแล้วบีมก็ได้มีการปรึกษาแบบที่บ้านหรือว่าอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ปกติแล้วบีมเป็นคนที่วางรายรับรายจ่าย income statement ของบีมทำเองทุกเดือนแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆบัตรเครดิตนี้ใช้จ่ายอะไรแล้วก็แบบค่าใช้จ่ายอันนี้สำหรับอะไรมีเงินเซฟไว้นะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนึงแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นค่าเช่า 80,000 บาทซึ่งบีมรู้สึกว่าสำหรับบีมนะมันคุ้มเพราะว่าบีมทำงานตรงนี้แล้วบีมก็ใช้พื้นที่ของบีมในการทำงานคือส่วนมากบีมจะถ่ายงานอยู่ที่ห้องแล้วส่วนตัวคือบีมเป็น introvert คือบีมชอบอยู่ห้องมากๆอยู่แล้วติดห้องแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ที่มันทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้านอยู่แล้วสบายใจมีพื้นที่กว้างขวางที่เราสามารถทำอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ยิ่งมีดีๆด้วยก็รู้สึกว่าเขาจะได้มีที่วิ่งเล่นแล้วมาอยู่กับเราเนี่ยเขาจะได้แบบว่ามีความสุขด้วยนะคะแต่หลักๆเลยคือบีมรู้สึกว่าที่เนี่ยคือแสงมันโปร่งมากๆแล้วเป็นดูเพล็กซ์2 ชั้นแล้วพื้นที่170 ตารางเมตรเดี๋ยวบีมจะมาทำรูมทัวร์ของห้องนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าก็เป็นอีกห้องที่บีมรู้สึกว่าคือบีมชอบมากๆจริงๆแล้วก็ด้วยโลเคชั่นคืออยู่ใจกลางสุขุมวิทเลยคือใกล้มากเดินไปไหนก็ได้แล้วก็แบบทุกอย่างคือมีแบบอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็หมวดที่2นะคะก็คือเป็นเหมือน fixed cost ของบีมที่บีมต้องจ่ายทุกเดือนละกันเป็นเหมือนแบบพวก subscription อะไรต่างๆนะคะก็คือจะมีค่าน้ำค่าไฟซึ่งค่าไฟจะตกเดือนละประมาณ3-4ประมาณ 4,000 average คืออย่างห้องเนี้ยบิมเพิ่งมาอยู่ประมาณเดือน2 เดือนบิมเลยไม่แน่ใจว่าจะแพงกว่านี้ไหมแต่ว่าห้องเก่าอันนั้นคือประมาณ100 ตารางถ้าบิมจำไม่ผิดก็ประมาณเดือนละ 3-4 พันนะคะแต่ว่าคือบิมมาเปิดแอร์ทั้งวันคือห้องบิมไม่มีพัดลมบิมเปิดแอร์แล้วแบบตอนนอนบิมก็เปิดก็คือเปิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราทำงานบิมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะคะแบบบิมทำงานอยู่ในห้องอะไรเงี้ยมันก็ต้องเปิดทุกคนเพราะว่าบิมเป็นคนขี้ร้อนมากแล้วก็ค่าน้ำก็ไม่แพงประมาณ100 น่าจะประมาณนั้นบิมจำไม่ค่อยได้แต่ว่าก็นั่นแหละแล้วก็จะมีค่าโทรศัพท์คือบิมมีโทรศัพท์2 เครื่องอันนึงเป็น iPhone 15 Pro Max อีกอันนึงเป็น16 Pro Max นะคะไว้ทำงานอีกอันนึงเป็นเครื่องส่วนตัวแล้วก็มีเบอร์ทั้ง2 อันเลยซึ่งเบอร์เครื่องนึงจะอยู่ที่ประมาณ699กับอีกเครื่องนึง1,499มั้งถ้าบิมจำไม่ผิดแต่ว่าคือมัน1,000 กว่าเพราะว่ามันเป็นเน็ตอะลิมิตแล้วก็บิมต้องติดสัญญาเพราะว่าบิมซื้อเบอร์มงคลแล้วคือมันก็เลยต้องติดสัญญาเป็นใช้รายเดือนอันนี้นะคะก็เลยโอเคซึ่งถามว่าใช้หมดไหมก็ใช้ไม่หมดนะเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยแล้วก็จริงๆจะมีค่า Netflix
Netflix ไม่มีค่า Netflix พวกค่า Netflix Spotify blah blah everything YouTube Premium อะไรเงี้ยคือบิมไม่จ่ายเลยเพราะบางอย่างบิมก็ขี้งกกับทุกคนบางอย่างบิมแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากจ่ายอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดอย่าง Netflix ก็จะขอคนอื่นแบบล็อกอินด้วยแบบขอเจ้าแบมหรือว่าแบบขอพี่ติมอะไรอย่างงี้นะคะก็คือไม่จ่ายเองแล้วก็ Spotify เนี่ยมันก็บิมก็จำไม่ได้เหมือนกันทำไมบิมไม่ต้องจ่ายแต่ว่าคือมันเป็นพรีเมียมมาอยู่แล้วประมาณนั้นแล้วก็จะมี subscription ของพวกแอปพลิเคชันต่างๆในโทรศัพท์ซึ่งมันก็จะตกประมาณเดือนละ100-200มั้งไม่เยอะมากแต่อันที่บิมอยากจะแนะนำอะที่บิมพูดถึงหลายครั้งมากๆก็คือแอป Time Blocks นะคะอันนี้คือบิมเป็นพรีเมียมแล้วบิมยินดีมากที่จะต้องจ่ายเงินเขาเพราะว่ามันทำให้ชีวิตบิมดีขึ้นมากๆมันเป็นแอปที่เหมือนแบบไว้จัดตารางงานดีมานี่เร็วโอเคไม่มาเป็นแบบแอปที่เอาไว้จัดตารางงานแล้วก็แบบ track ทุกอย่างได้นะคะซึ่งดีมากถ้าเกิดว่าใครกำลังหาแอปพลิเคชันที่เหมือนช่วยให้ชีวิตเรา on track มากขึ้นไปโหลด Time Blocks แต่จริงๆไม่ต้องเสียเงินก็ได้เพราะว่าอันที่เสียเงินมันจะเป็นแบบพวกโหลดธีมสติกเกอร์น่ารักอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆไม่จำเป็นแล้วก็ต่อมานะคะก็คือจะเป็นหมวดหมู่ของค่าอาหารกับค่าน้ำค่ากาแฟค่าอะไรต่างๆค่านมโปรตีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็คืออันเนี้ยมันเหมือนแบบไม่เท่ากันทุกเดือนบิมเลยจะคร่าวๆมาให้เพราะว่ามันไม่สามารถแบบ specific ได้นะคะอย่างเมื่อก่อนตอนบิมกินกาแฟอย่างเงี้ยบิมก็ทำเองอันนั้นก็จะไม่แพงแต่ว่าตอนนี้บิมมากินเพียวมัทฉะตอนนี้ก็คือยังไม่ค่อยได้ทำเองเท่าไหร่ก็จะสั่งมาทุกวันมันก็แบบวันละแก้วละประมาณ100 กว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพวกค่าอาหารบิมก็ส่วนใหญ่จะสั่ง Grab ไม่ก็ไป grocery นะคะไป grocery ครั้งหนึ่งก็จะตกประมาณ2,000ประมาณนั้นก็จะซื้อพวกผักผลไม้อะไรต่างๆไข่ที่จะต้องการใช้แล้วก็ทั้งหมดรวมค่ากิน grocery อะไรต่างๆเอ็มคิดว่าประมาณเดือนละ 30,000 บาทอาจจะบวกลบบางเดือนถ้าออกไปกินข้าวข้างนอกเยอะหรือว่าแบบไม่ค่อยได้กินอะไรลดความอ้วนกินแต่นมโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยกินไข่อะไรอย่างงี้ก็อาจจะถูกกว่านั้นนะคะโอเคในส่วนของหมวดหมู่ต่อไปนะคะซึ่งอันเนี้ยมันแบบแทร็กยากมากๆก็คือหมวดหมู่ของการช้อปปิ้งคือส่วนตัวบีมเป็นคนที่ไม่ได้ช้อปปิ้งแบบไม่ได้เป็นช็อปอะฮอลิกคือบีมจะซื้อแต่สิ่งที่บีมคิดว่าบีมต้องใช้ก็คือรู้สึกว่าอยากได้ก็ซื้อเลยอะไรประมาณนี้เพราะเราทำงานเองมันก็แบบเหมือนให้รางวัลตัวเองปกติแล้วเนี่ยที่บีมช้อปปิ้งนะคะก็จะช้อปปิ้งออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปไหนด้วยซ้ำมาทุกคนเหมือนแบบว่าถ้าเราทำงานตลอดเวลานะคะบีมก็จะช้อปปิ้งในแอปส้มซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวบีมจะเปิดมันจะมีเหมือนแบบบัตรเครดิตอันหนึ่งที่บีมล็อกเอาไว้เลยว่าสำหรับออนไลน์ช้อปปิ้งเท่านั้นก็คือจะได้ track ได้ง่ายๆนะคะว่าใน1เดือนเนี่ยเราซื้ออะไรไปบ้างซึ่งปกติ1เดือนมันจะตกอยู่ที่เดี๋ยวบีมดูก่อนอย่างปีนี้นะคะมกราของบีมใช้ไปแค่ 9,300 บาท impressive ส่วนเดือนกุมภาเนี่ยจะตกอยู่ที่ 40,289 บาทซึ่งบีมจำไม่ได้ว่าบีมซื้ออะไรแต่ว่าก็อาจจะมีแบบอุปกรณ์ในการทำงานหรือว่าจะซื้อกล้องหรือเปล่าบิมจำไม่ได้แล้วก็เดือนมีนาเนี่ยบิมก็ตอนนี้เป็นวันที่22มีนานะคะยังไม่จบเดือนตอนนี้ก็ยอดอยู่ที่ 15,200 บาทอันนี้ก็คือจะเป็นบัตรเครดิตที่บิมเอาไว้ช็อปแบบจากในแบบ Shopee Lazada TikTok ไว้ซื้อแบบเครื่องสำอางขนตาหรือเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะคะซึ่งปกติแล้วไม่ได้ช็อปเยอะขนาดนั้นแล้วก็มันจะมีเหมือนพวกที่บิมช็อปแบบประปรายกับของแบบชิ้นใหญ่ๆของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้นะคะอย่างเดือนล่าสุดที่บิมเพิ่งได้มาก็คือจะเป็นใบนี้คือเป็นกระเป๋าใบแรกที่บีมมีของ Bottega เลยนี่ก็คือจะเป็นรุ่น Bottega Jodie นะคะแล้วคือแบบน้องน่ารักมากๆทุกคนก็จะอยู่ที่ราคา 99,000 บาทถ้าบีมจำไม่ผิดแล้วบีมก็ได้มาจาก King Power นะคะซึ่งมันเป็นกระเป๋าใบที่บีมเล็งมานานอยู่แล้วบีมก็ไม่ได้ซื้อทุกเดือนแล้วบีมก็รู้สึกว่าก่อนที่บิมจะซื้อคือบิมก็จะคิดก่อนว่าเราสามารถใช้ได้จริงๆหรือเปล่ามันคุ้มค่าไหมเราถือได้บ่อยแค่ไหนแล้วกระเป๋าแบบนี้เรามีหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บิมได้มาเนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้นาฬิกาซึ่งเป็นนาฬิกาเรือนแรกในชีวิตบีมแล้วคือตอนแรกบีมแบบรู้สึกว่าไม่อยากซื้อเพราะว่ามันแพงมากอย่างเรือนนี้นะคะมันก็คือ 280,000 บาทแล้วบีมไม่ได้เป็นคนที่ใส่นาฬิกาบ่อยอยู่แล้วบีมก็รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาของคาร์เทียคือถ้าจะซื้อมันไม่ได้ซื้อเพื่อการลงทุนอยู่แล้วตอนแรกบีมก็
คิดหนักแต่พอบิมไปเจอแล้วบิมได้ไปลองบิมรู้สึกว่าสวยมากแล้วคือมันสามารถเป็นอ c เซสซอรีให้เราได้เวลาเราออกงานหรือทำงานเวลาไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าคุยงานอะไรเงี้ยเพราะบิมมีธุรกิจส่วนตัวด้วยบิมก็รู้สึกว่ามันน่าจะทำให้ลุคเราอะดูแบบมาชัวร์มากขึ้นบิมก็เลยได้น้องมานะคะแล้วก็ค่าช้อปปิ้งของบิมอะจริงๆแต่ละเดือนอะมันไม่เท่ากันใช่ปะแล้วก็ไม่ได้ช้อปปิ้งแบบนี้ทุกเดือนนะคะคือมันจะเป็นแบบแค่บางเดือนจริงๆที่โอเคมีโอกาสได้ไปเดินแล้วก็อยากได้หรือว่ามีอะไรที่แบบเป็น wish list อยู่แล้วหรือว่าบางเดือนที่ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเราถึงจะซื้อบิมไม่ได้แบบซื้อหรือว่าฟุ่มเฟือยอะไรขนาดนั้นแล้วก็มันเป็นความชอบส่วนตัวของบิมคืออย่างบิมอะชอบแต่งตัวแต่งหน้าชอบความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เป็น accessory อย่างเงี้ยบิมก็จะอินมากๆแล้วก็ชอบเก็บสะสมนะคะก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็เป็นรางวัลให้ตัวเองโอเคจบไปสำหรับ personal expenses สำหรับตัวบีมนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายในบริษัทคือถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้บีมมีธุรกิจของตัวเองนะคะก็คือแบรนด์ Bida Beauty เป็นแบรนด์วิตามินผิวแล้วก็พรีไฟโบนะคะก็คือไฟเบอร์โปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกรวมกันนะคะจะเป็นเหมือนแบบช่วยเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็เติมจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายนะคะคือส่วนตัวบีมเป็นคนถ่ายยากมากๆก็เลยทำน้องออกมาโอเคแล้วก็จะมีเป็น Coffee Scrub นะคะมี3 Product แล้วก็จะมี Product ใหม่ออกเร็วๆนี้ด้วยนะคะตื่นเต้นมากบีมก็จะมีธุรกิจอันนั้นซึ่งจดเป็นบริษัทแยกแล้วก็มีจดเป็นบริษัทของตัวบิมเองคือที่ทำงานแบบส่วนตัวรับอินฟูหรือว่าแบบอะไรต่างๆนะคะคือบิมจะมี2บริษัทด้วยกันตอนนี้ค่าใช้จ่ายเอาแค่บริษัทของบิมก่อนละกันเพราะว่าในเชิงธุรกิจมันเหมือนแบบว่ามีหลายอย่างละเอียดอ่อนมากๆแล้วมีฟิกซ์คอสเยอะมากๆซึ่งอันนั้นมันก็จะใช้เงินหมุนเวียนในบริษัทอยู่แล้วนะคะส่วนบริษัทของบีมเนี่ยมันเหมือนแบบมีแค่บีมคนเดียวที่โอนหรือว่าทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้นะคะอันนั้นก็เป็นบริษัทที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเพราะว่าบริษัทบีมมีพนักงานคนแรกนะคะก็คือจะเป็นคอนเทนต์คือจริงๆบีมมีทีมคอนเทนต์2 คนแล้วก็บีมมีเลขาบีมก็คือจะทำแบบเรื่องส่วนตัวคุยงานจัดตารางชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีดิเตอร์บีมก็จะมีประมาณ 3-4 คนแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบพนักงานประจำเป็นฟรีแลนซ์แต่ว่ามันก็นับอยู่ในค่าใช้จ่ายเพราะปกติแล้วทุกเดือนเราต้องมีการจ่ายให้เขาอยู่แล้วก็จะมีคนทำซับของ YouTube แล้วก็จะมีทีมบัญชีนะคะซึ่งบัญชีเนี่ยบีมก็จะมี1คนกับอีก1คนที่ช่วยกันนะคะก็เลยอาจจะราคาสูงกว่าปกติหน่อยแล้วก็จะมีค่าคนขับรถคือเยอะมากจนต้องจดแล้วก็มีค่าแม่บ้านก็จะประมาณนี้คือทีมค่อนข้างเยอะแบบหลายฝ่ายนะคะแต่ว่าคือเหมือนแบบบีมทำคนเดียวไม่ไหวจริงๆแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยก็จะเหมือนบีมก็จะพยายามแบบทำให้มันบริษัทแบบว่าโตขึ้นเราทำงานจริงจังมากขึ้นเพราะส่วนตัวบีมเป็นคนทำงานจริงจังมากยังไงก็ต้องการคนมาช่วยแบบต้องการทีมที่มาช่วยซัพพอร์ตเราอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายซึ่งเดี๋ยวบีมจะบวกให้แต่ว่าขอไม่ลงดีเทลแบบว่าแต่ละคนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้โอเคฟิกซ์คอสสำหรับทีมพนักงานนะคะก็คือจะอยู่ที่ 164,000 บาทซึ่งยังไม่รวมแบบค่าจิปาถะใดๆหรือว่าถ้าเกิดว่ามีให้ตัดคลิปเยอะอันนั้นก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกหรือว่าทำแบบซับใน YouTube เยอะก็บวกเพิ่มขึ้นไปอีกก็อย่างค่าเวลาบีมออกไปข้างนอกเวลาแบบว่าบีมไปคาเฟ่ไปถ่ายงานไปอีเวนต์หรืออะไรต่างๆนะคะแล้วก็จะมีพี่คอนเทนต์ก็คือเป็นเหมือนแบบพี่ผู้ช่วยที่แบบว่าตามติดเวลาบินไปงานอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือเป็นแบบทำประจำอยู่แล้วแล้วก็เวลาที่เราออกไปข้างนอกหรือว่าไปคาเฟ่อย่างเงี้ยถ้าแบบซื้อน้ำซื้อข้าวอะไรเงี้ยอันนั้นบิมก็จะซัพพอร์ตเขานะคะก็จะคิดมารวมอยู่ในค่าใช้จ่ายแบบของพนักงานในแต่ละเดือนของบิมเลยโอเคแล้วก็หมวดหมู่ต่อมานะคะก็คือ transportation cost นะคะก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ก็คือเหมือนบิมเพิ่งออกรถตู้แล้วก็จ้างคนขับรถแต่ว่าค่าคนขับรถก็คือจะรวมอยู่ในค่าพนักงานแล้วแต่ว่าค่ารถตู้คือทุกคนบิมรู้สึกว่าค่าน้ำมันแพงมากคือแพงกว่าตอนที่บิมขับรถเบนซ์คันก่อนหน้านี้ C class แล้วบิมงงมากแล้วบิมแบบเฮ้ยคือค่าน้ำมันบิมแบบปวดหัวทุกเดือนเลยก็คือบิมเติมประมาณครั้งละ 1,800 บาทแล้วบิมเติมทุกอาทิตย์เพราะว่าบิมไปข้างนอกค่อนข้างที่จะเยอะหรือว่าแบบบางทีมันไปไกลหรือว่ารถติดหรืออะไรต่างๆนะคะแต่คือสำหรับบีมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงมากเลยแล้วก็จะมีค่าทางด่วนค่า Easy Pass นะคะส่วนใหญ่บีมก็จะนั่งแต่รถบีมนะคะเพราะว่าคือต้องบอกก่อนเหมือนรถคันนี้จริงๆตอนแรกคือบีมซื้อรถเบนซ์ก่อนคัน C Class อันนั้นแล้วคือแบบบีมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือรถในฝันบีมมากๆบีมชอบคันนี้มากๆแต่บีมขับเองไปประมาณปี2 ปีหรือเปล่าบีมไม่แน่ใจบีมรู้สึกว่าบีมเหนื่อยกับการขับรถนะคะบีมก็เลยตัดสินใจขายแล้วก็มาออกเอาผาดอันนี้นะคะซึ่งตอนนั้นบีมก็โปะ
ะไปเยอะมากๆเหมือนแบบว่าส่วนต่างมันก็คือประมาณแบบล้านหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคือรถคือบิมซื้อสดก็คือบิมไม่ได้ผ่อนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้บิมไม่ได้มีหนี้หรือว่าไม่ได้มีภาระอะไรบิมเลยยังสามารถใช้ชีวิตไปเรื่อยๆได้แล้วก็เก็บเงินหรือว่าซื้อของไปต่างประเทศอะไรต่างๆได้นะคะอันนั้นก็คือความตั้งใจของบิมที่บิมรู้สึกว่าบิมยังไม่อยากผ่อนตอนนี้แบบตอนที่บิมอายุเท่านี้ถ้าจะผ่อนบิมอาจจะแบบไปผ่อนบ้านหลังใหญ่ๆเลยทีเดียวเพราะว่าเราทำงานเก็บเงินมาบิมมีแยกเก็บเงินไว้เลยว่าเงินก้อนเนี้ยบิมจะใช้สำหรับการซื้อรถอะไรอย่างนั้นไปเลยก็คือจริงจังมากแล้วบิมแบบเก็บเงินก็คือมีแยกบัญชีหลายๆอันไปเลยนะคะก็ปกติแล้วเวลาเหมือนแบบมีคนขับรถมันก็จะต้องมีแบบค่าทิปหรือว่าค่าที่เขาไปรอเราแบบซื้อข้าวซื้อกาแฟซื้อน้ำอะไรต่างๆให้เขานะคะบิมคำนวณก็น่าจะตกแล้วประมาณเดือนละ 9,700 บาทคือตอนเนี้ยมันเยอะไปหมดจนแบบไม่อยากสรุปออกมาเลยแต่ว่าจริงๆบิมรู้รายจ่ายอะไรต่างๆของบิมอยู่แล้วเพราะว่าบิมทำเป็นแบบ income statement ออกมาเป็นไฟล์เลยนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่ามีแผนที่อยากจะแบบวางการจัดการการเงินนะคะบิมแนะนำว่าให้ทำ income statement คือเขียนออกมาเลยว่าเดือนหนึ่งรายรับมีอะไรจากทางไหนอะไรต่างๆถ้าไม่อยากละเอียดขนาดนั้นก็อาจจะซ้ำอัพไปก็ได้แล้วก็ expenses รายจ่าย total คือเท่าไหร่ออกจากอะไรเราใช้จ่ายสำหรับอะไรบ้างแล้วบิมก็จะเอามาลบกันว่า total saving per month แล้วบิมก็ต่อเดือนบิมเซฟได้เท่าไหร่ตอนนี้บิมมีเท่าไหร่แล้วบิมจะเก็บไว้ลงทุนเท่าไหร่บิมจะซื้ออะไรแล้วมีเก็บไว้อันนี้สำหรับเท่าไหร่อะไรเงี้ยบิมทำค่อนข้างชัดเจนแล้วมันทำให้แผนการเงินของบิมมันชัดเจนมากๆว่าปีนี้เราจะ achieve อะไรบ้างแล้วเราอยากจะอะไรบ้างเราสามารถมีเงินเท่าไหร่ไปลงทุนได้บ้างอะไรแบบนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะบิมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้คือเท่าไหร่ก็ลองบวกกันเองหรือไม่ก็คนตัดต่อก็ขึ้นเลยให้ด้วยนะคะเพราะว่าเยอะมากแล้วบิมก็ไม่ได้บวกเองซึ่งจะบอกว่าเหมือนอย่างบริษัทอะไรต่างๆก็คือบิมเสียภาษีทุกอย่างแบบตามถูกต้องทุกอย่างนะคะจ่ายภาษีจ่ายแวตจ่ายทุกเดือนเพราะว่าบัญชีคือเคร่งมากแล้วบัญชีก็คือหมอมีก็มาช่วยดูด้วยนะคะตามเอกสารตามนู่นตามนี่เยอะมากๆก็นั่นแหละคือบิมแค่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอีกพาร์ทหนึ่งที่คืออย่างบิมอย่างเงี้ยบิมต้องรับผิดชอบแต่ว่าโชคดีที่บิมไม่ได้มีภาระไม่ได้มีหนี้สินไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมาแบกรับในตอนนี้บิมเลยยังสามารถแบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วก็ค่อนข้างที่จะอิสระมากๆนะคะแล้วบิมก็แค่อยากจะมาแชร์มุมตรงนี้ให้ทุกคนดูมันอาจจะเป็นมุมที่แบบหลายๆคนยังมองหรือว่าคิดไม่ถึงแล้วบิมก็อยากให้เหมือนทุกคนแบบเข้ามาในพาร์ทของชีวิตบิมมากขึ้นอยากให้รู้จากบิมมากขึ้นว่าจริงๆแล้วในการทำงานของบิมมันไม่ได้แบบง่ายเสมอไปแล้วก็มันมีสิ่งที่บิมต้องแบกรับมีสิ่งที่บิมต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะคะแต่ว่าส่วนตัวก็คือบิมรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบโอเคมากๆเพราะว่าส่วนตัวบิมทำงานหนักมากๆทุกคนแล้วบิมทำงานทุกวันนะคะแล้วก็ยิ่งมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ยิ่งทำอินฟูด้วยบิมรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันทวีคูณไปหมดเลยแต่ถามว่าบิมชอบไหมบิมชอบเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วบิมก็รู้สึกว่าในอนาคตบิมน่าจะเอา experience ทั้งหมดไปต่อยอดได้อีกเรื่อยๆเลยแล้วก็จริงๆบิมอยากแชร์แบบพาร์ทที่บิมทำงานอย่างจริงจังอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆว่าในการเป็นอินฟูแล้วเป็นในการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจควบคู่ไปด้วยเนี่ยมันมีอะไรบ้างในแต่ละวันคือเอาจริงนะทุกคนมันไม่ได้แบบสวยหรูทุกวันขนาดนั้นบางทีบิมตื่นมาเนี่ยบิมก็เจอเรื่องแบบที่บิมปวดหัวหรือเรื่องที่บิมรู้สึกว่าทำไมมันถึงยากจังอะไรเงี้ยบิมก็ร้องไห้มันมีวันที่บิมทำงานเยอะจนบิมเครียดบิมท้ออะไรเงี้ยแต่แค่แบบบิมไม่ได้แชร์โมเมนต์นั้นให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวไว้แบบว่ามีโอกาสบิมจะมาแชร์ให้ดูจะทุกคนจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วในชีวิตบิมเหมือนบิมก็เป็นคนปกติคนหนึ่งที่แบบว่ามีทั้งความทุกข์แล้วก็มีทั้งความสุขเหมือนกันมันไม่ได้แบบสวยหรูไปหมดบางทีบิมเห็นคอมเมนต์ว่าเหมือนชีวิตอยากมีชีวิตแบบบีมหรือว่าชีวิตบีมเป็นแบบชีวิตในฝันซึ่งจริงๆแล้วบีมก็มีชีวิตปกติที่แบบว่าบางวันบีมก็เสียใจบางวันบีมก็โมโหบางวันบีมก็มีความสุขบางวันบีมก็ร้องไห้คือบีมรู้สึกว่าทุกคนก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเจอเรื่องที่รู้สึกว่ามันหนักมากๆหรือว่าแบบทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราหรือทำไมชีวิตเราถึงไม่ได้มีความสุขเหมือนคนอื่นคืออย่าลืมนะว่าแบบอันเนี้ยมันเป็นแค่โซเชียลมีเดียแล้วทุกคนเลือกได้ว่าเราอยากจะโชว์พาร์ทไหนให้ทุกคนดูแต่ว่าแบบถามจริงๆเขาแชร์ทุกพาร์ทจริงๆหรอก็ไม่ถูกป่ะอย่างบิมก็ไม่ได้มาอัดตอนที่บิมร้องไห้หรือตอนที่บิมเครียดหรือตอนที่บิมทำงานหนักมากๆจนหัวฟูให้ทุกคนดูเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้โซเชียลมีเดียทำให้ทุกคนแบบคอมเพลกันหรือว่ารู้สึกแ
แย่หรือว่ากดดันกับตัวเองนะคะจะประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บิมมาตลอดด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์อะไรอยากให้บิมมาแชร์เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวบิมจะเอาไปให้ทางทีมดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวบิมอยากจะทำคอนเทนต์ทุกอย่างที่แบบว่าทุกคนอยากดูนะคะก็คือสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย